จาก Channel Preview ค่ะหลังจากที่คลิปเล่าเรื่องรามเกียรติ์ผ่านไปหลายคลิปแล้วนะคะเราก็ยังอยู่ในโซนกำเนิดของตัวละครสำคัญของเรื่องเช่นเดิมค่ะซึ่งตัวละครในวันนี้ที่เราจะมาพูดกันนะคะก็คือนางมนโทซึ่งเป็นเมียคู่บุญคู่กรรมของทศกัณฐ์นะคะมาดูกันดีกว่าค่ะว่าตัวละครสำคัญตัวนี้ถือกำเนิดขึ้นมายังไงซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาเล่าในวันนี้นะคะก็ยังมาจากเวอร์ชั่นเดิมค่ะก็คือเวอร์ชั่นบทละครเรื่องรามเกียรติ์พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเช่นเดิมนะคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะเรื่องราวของกำเนิดตัวละครปกตินะคะมันก็จะต้องเป็นแบบมีพ่อเดินทางมาจากที่นี่มีแม่เดินทางมาจากที่นี่2คนเจอกัน2คนรักกันแล้ว2คนก็แต่งงานกันแล้วก็มีลูกออกมาอะไรแบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือเรื่องราวกำเนิดของตัวละครแบบปกติเบสิกแต่ว่าจากที่ฟังมาหลายคลิปน่าจะเห็นว่าใช้ไม่ได้กับเรื่องรามเกียรติ์นะคะเพราะว่ากำเนิดของนางมนโทค่ะเริ่มขึ้นมาจากฤาษีทั้งหมด4ตนด้วยกันฤาษีผู้ชายล้วน4ตนได้แก่อตันตาฤาษีวชิราฤาษีวิสูตรฤาษีและมหาโรมสิงห์ฤาษีทั้ง4องค์นี้นะคะไม่ได้ทำอะไรกันค่ะแต่ว่าบำเพ็ญตบะอยู่ในป่าหิมพานต์ก็เป็นฤาษีที่เคร่งนะ4องค์นั่งบำเพ็ญตบะภาวนาต่างๆนานามายาวนานมาตลอดชั่วอายุไขค่ะปรากฏว่าด้วยความที่เป็นฤาษีที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆแปลว่ามุกทั้งหมดที่เมื่อกี้เราเล่นไม่ควรเล่นนะคะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าทำตามโอเคนะด้วยความที่ฤาษีทั้ง4องค์เนี่ยนะคะเป็นฤาษีที่ดีเป็นฤาษีที่บำเพ็ญตบะมาอย่างบริสุทธิ์ทำให้ฤาษีเหล่านี้มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ค่ะก็คือมีแม่วัวอยู่ในป่าทั้งหมด500ตัวค่ะในบริเวณป่าหิมพานต์นะทุกเช้าเนี่ยแม่วัวทั้ง500ตัวก็จะเดินตุ๊กมาที่หน้ากุฏิของฤาษีทั้ง4องค์นี้มาถึงก็มีอ่างแก้วอยู่อ่างนึงวัวทุกตัวก็จะเดินมาแล้วก็บีบนมตัวเองแมะลงไปในอ่างแก้วนะคะแล้วก็เดินจากไปทำแบบนี้แมะจนครบ500ตัวค่ะดังนั้นแปลว่าทุกเช้าฤาษีตื่นมาก็จะมีบุฟเฟ่น้ำนมกินเหมือนเวลาเราไปพักโรงแรมแล้วมีแบบมีน้ำนมอยู่ในบุฟเฟ่อาหารเช้าอะไรประมาณอย่างนั้นเลยนะดังนั้นค่ะทุกเช้าฤาษีก็จะตื่นมาแล้วก็แบ่งนมกันฉันเสร็จแน่นอนว่าวัวตั้ง500ตัวค่ะนมมันต้องเหลือสำหรับฤาษี4องค์กินแน่นอนฤาษีก็จะทำบุญทำทานด้วยการเอาให้สัตว์แถวนั้นกินซึ่งสัตว์แถวนั้นคืออะไรกบคือมีกบอยู่ตัวหนึ่งเป็นนางกบเป็นกบตัวเมียอยู่แถวนั้นนะทุกเช้าฤาษีก็จะกินเหลือละป้อนกบหน่อยป้อนกบซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมกบถึงกินนมนะทั้งที่จริงๆกบมันควรจะกินกินแมลงอะไรประมาณนั้นนะคะแต่เป็นว่ากบในเรื่องนี้กินนมนะกบก็จะอาศัยอยู่แถวอ่างน้ำนมด้วยความกตัญญูต่อพระฤาษีมาเรื่อยๆนะคะเสร็จแล้วตอนบ่ายพระฤาษีก็จะออกไปทำกิจวัตรประจำวันได้แก่ถือของออกไปหาผลหมากรากไม้เพื่อเอามากินเอามาใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆนะคะเรื่องราวก็ดำเนินแบบนี้มาเรื่อยๆค่ะถ้าสมมติว่าไม่ได้มีสาวนางหนึ่งซึ่งแซ่บมากสาวนางนั้นนะคะไม่ได้ชื่อแต่ว่าไม่ใช่สาวที่เป็นมนุษย์ค่ะเพราะว่านางเป็นนางนาคไม่ได้หมายถึงนางนาคพระโขนงเมียพี่มากไม่ใช่นะคะนางนาคในที่นี้หมายถึงว่าเป็นนาคตัวเมียแล้วก็เป็นนาคที่เป็นถึงธิดาของพญานาคชื่อว่าพญากาลนาคนะคะเอาเป็นว่าก็เป็นใหญ่อยู่ในบาดาลว่างั้นเถอะคือเรียกเป็นเจ้าหญิงนาคคนนี้แล้วกันนะคือเจ้าหญิงนาคคนนี้นางอยู่ในบาดาลแล้วนางก็แบบเหงามากคืออารมณ์ประมาณว่าโอ๊ยทำไมชีวิตนี้ไม่มีผัวสักทีคือแบบอยู่ในบาดาลก็ไม่มีใครเข้ามาจีบเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอันนี้ในเรื่องไม่ได้เล่าแต่ถ้าให้จิ้นเองก็อารมณ์ประมาณว่าเป็นธิดาพญานาคอะเป็นเจ้าหญิงอะใครจะกล้ามาจีบใครก็แบบต่ำสักกว่าทั้งนั้นเจ้าชายนาคเมืองอื่นก็หายไปไหนหมดแล้วไม่รู้ไม่มาจีบสักทีนางนาคตนนี้ทนไม่ไหวอยากมีแฟนมากต้องการแบบนะอยากไปปาร์ตี้อ่ะนึกออกปะคือแบบไม่ได้แล้วฉันขาดแคลนมานานพอแล้วดังนั้นนะคะวันหนึ่งนางนาคก็แบบทนไม่ไหวแล้วฉันจะหนีพ่อเที่ยวเหมือนแบบขอหนีพ่อไป RCA อะไรอย่างเงี้ยนะนางนาคนะคะก็เลยตัดสินใจชำแรกพื้นแผ่นดินค่ะก็คือมุดแผ่นดินนั่นแหละขึ้นมาจากบาดาลขึ้นมาที่บนโลกมนุษย์ขึ้นมาถึงก็แปลงร่างเป็นสาวสวยเดินเล่นอยู่ริมชายหาดเดินไปเดินมาเดินไปเดินมากะว่าถ้าฉันเจอสิ่งมีชีวิตเพศผู้สักสิ่งหนึ่งนะเสร็จฉันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นคนทันกินนอนเทวดายักษ์อะไรก็ได้ที่เป็นผู้ชายฉันจัดการเรียบหมดแน่นอนคือฉันไม่ไหวแล้วใครก็ได้ประมาณนี้นะคะปรากฏว่าเดินไปเดินมาเดินอยู่นานมากก็แบบไม่เจอใครเลยอะวันนี้นี่แบบหายไปไหนกันหมดไม่มีเลย
ไม่ไหวแล้วทนไม่ได้เดินปรากฏว่าไปเจอสิ่งมีชีวิตเพศผู้อยู่1 สิ่งค่ะเผอิญว่าไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในร่างมนุษย์แต่ว่าเป็นงูแล้วก็เป็นงูธรรมดาเป็นงูดินนะเป็นงูแบบชั้นต่ำสักเป็นงูแบบงูเบสิกอะด้วยความที่นางทนไม่ไหวแล้วก็แบบอ่ะไหนๆก็ไหนๆฉันก็ไม่ได้มีแต่ร่างมนุษย์นี่ฉันก็เป็นนาคเป็นนาคนึกออกปะฉันก็สามารถกลายร่างกลับเป็นงูยักษ์ได้ดังนั้นเจ้าหญิงนาคองค์นี้นะคะก็เลยกลายร่างกลับเป็นนางนาคเหมือนเดิมค่ะกลับเป็นนาคอะพญานาคนึกออกปะแล้วก็เลื้อยเข้าไปฟีเจอริงกับงูดินอย่างเมามันอยู่ที่ริมทางแถวป่าหิมพานต์ค่ะคราวซวยของเจ้าหญิงที่หนีพ่อเที่ยวองค์นี้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าพระฤาษี4 องค์ที่เราเล่าถึงไปเมื่อกี้นี้นะคะดันออกมาทางกิจวัตรประจำวันพอดีก็เดินป่ากันเดินชิลอยู่ในป่าอ่ะเก็บผลไม้อ่ะเก็บมะม่วงอ่ะเก็บมะปรางเก็บนู่นเก็บนี่เก็บอยู่มองลงไปที่พื้นอู้นี่ทำอะไรกันนี่มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ซึ่งถ้าเป็นสัตว์ปกติหรือว่าเป็นมนุษย์ที่มีเซนส์ปกติเห็นอะไรแบบนี้ควรจะทำยังไงคะเดินหนีใช่ไหมปล่อยให้เขามีชีวิตส่วนตัวอะไรของเขาไปแต่พระฤาษี4 องค์นี้ไม่ยอมค่ะพระฤาษี4 องค์นี้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันไม่ได้เป็นถึงธิดาพญานาคนี่คนสูงศักดิ์ลงไปเกลือกกลั้วกับชายต่ำศักดิ์แบบนี้ไม่ได้ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ปกครองวัฒนธรรมอันดีงามของป่าหิมพานต์ฉันทนไม่ได้นะคะดังนั้นพระฤาษีก็เลยเอาไม้เท้าตัวเองสะกิดนางนาคนิดหนึ่งตอนแรกก็สะกิดแถวปลายหางก่อนประมาณแบบเฮ้ยเธอทำไรอะแน่นอนว่าสะกิดแค่ปลายหางนางนาคกำลังโมมันอยู่ก็ไม่รู้สึกไม่สนใจไม่อะไรนะคะพระฤาษีก็ยังไม่ยอมหยุดคือควรจะหยุดได้แล้วแต่ยังไม่ยอมหยุดพระฤาษีก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนใจนะคะสะกิดกลางลำตัวเลยแบบสะกิดแค่ปลายหางอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเอาไม้เท้ากระทุ้งกลางตัวมาเลยแล้วกันปักโดนไปขนาดนั้นนางนาคก็ต้องรู้สึกตัวบ้างนะพอรู้สึกตัวเงยหน้าขึ้นมาก็ตกใจก็แบบ4 คนนี้คือใครเห็นอะไรไปบ้างแล้วจะเอาไปฟ้องพ่อเราไหมด้วยความอายนะคะนางนาคก็เลยรีบมุดแผ่นดินหนีกลับเข้าไปที่เมืองบาดาลเลยค่ะฝั่งพระฤาษีทั้ง4นะคะก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองได้ทำอะไรลงไปก็แบบฟินมีความสุขและฉันได้ปกป้องศีลธรรมอันดีงามของป่าหิมพานต์ไปเก็บผลหมากรากไม้ต่อดีกว่าแล้วก็เดินทางไปเก็บผลหมากรากไม้กันต่ออย่างมีความสุขทิ้งให้นางนาคซึ่งมุดแผ่นดินหนีลงไปแล้วเนี่ยนะนั่งเครียดอยู่นั่งเครียดพระฤาษี4 ตนนี่นะมันจะเอาไปเล่าให้ใครฟังไหมแล้วมันจะไปถึงหูพ่อไหมแล้วถ้าถึงหูพ่อมันจะเป็นยังไงนะเราจะโดนด่าไหมจะโดนทำโทษหรือเปล่าพ่อจะรับได้ไหมที่เราหนีเที่ยวเอาไงดีข้าปิดปากมาเลยดีกว่าว่าแล้วนะคะนางนาคก็เลยชำแรกแผ่นดินกลับขึ้นมาแล้วก็มาแอบซุ่มดูอยู่แถวอาสมซุ่มไปซุ่มมาก็จับสังเกตได้แล้วเนี่ยทุกเช้าพระฤาษีต้องดื่มนมที่ไออ่างแก้วนี้นะแล้วไม่มีใครเฝ้าอยู่เลยดังนั้นนะคะในวันหนึ่งหลังจากที่พวกเหล่าวัวเนี่ยมาหยอดน้ำนมไว้ในอ่างแก้วแล้วเนี่ยนะนางนาคเห็นพระฤาษียังไม่ออกมาดื่มก็เลยเลื้อยเข้าไปที่อ่างแก้วค่ะแล้วก็คายพิษของตัวเองคือนาคเป็นงูนึกออกปะเป็นงูที่มีพิษและเป็นงูใหญ่ดังนั้นพิษของพญานาคร้ายแรงมากนะนางนาคก็เลยคายพิษของตัวเองเนี่ยใส่อ่างนมไว้กะว่าพระฤาษีกินก็เดี่ยงตาย4 คนเลยปิดปากเรียบร้อยไม่ต้องไปบอกใครทั้งนั้นนะคะว่าแล้วนางนาคก็กลับบาดาลไปค่ะแน่นอนว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้อยู่ในสายตาของใครสายตาของกบที่อาศัยอยู่แถวอ่างแก้วนั่นแหละหลังจากที่นางกบเห็นนะคะว่านาคเนี่ยมาคายพิษใส่อ่างแก้วไว้อะกบก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยไม่ได้แล้วฉันเป็นคนกตัญญูฉันจะต้องทดแทนบุญคุณเหล่าฤาษีที่ให้นมฉันกินทุกวันแม้ว่าจริงๆแล้วฉันจะกินแมลงเป็นอาหารก็ตามนะดังนั้นเอาแบบนี้ดีกว่าฉันจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ฤาษีเนี่ยรู้ว่าในอ่างนมมีพิษจะทำยังไงดีนะจะไปยืนโบกไม้โบกมืออยู่หน้าอ่างนมก็เดี๋ยวจะไม่เข้าใจทำยังไงดีนะเอาอย่างนี้แล้วกันฆ่าตัวตายกระโดดลงอ่างนมเลยถ้าฉันตายไปนะผลบุญครั้งนี้อาจจะทำให้ชาติหน้าฉันได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ได้นะคะดังนั้นนางกบก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวตายค่ะกระโดดลงอ่างนมตุ่มแน่นอนว่าโดนพิษพญานาคเบอร์นั้นก็ตายแอ้งแมงอยู่กลางอ่างนมนะคะเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะพระฤาษีก็ตื่นมาตามปกติกะว่าจะมาจิบนมเป็นเบรคฟาสต์ตามปกตินะคะมาถึงอ่างนมทำไมวันนี้ถึงมีนางกบนอนตายในอ่างพระฤาษีจับกลุ่มเมาส์กันเลย4 คนเมาส์กันเลยแซดทันทีประมาณว่านี่นางกบเนี่ยอักตันยูเนาะ
เราเนี่ยอุตส่าห์ให้นมมันกินทุกวันอีนี่ก็ตะกระตะกระหนักมากรอไม่ได้แทนที่จะรออีกไม่กี่ชั่วโมงตัวก็เล็กแค่เนี้ยป้อนนมไปช้อน2 ช้อนก็อิ่มแล้วรอกินที่เหลือเราก็ได้รอไม่ได้กระโดดลงไปนี่ไงจมอ่างน้ำนมตายเลยสงสัยลงไปแล้วกินเยอะเกินพุงแตกตายไม่ก็แบบลงไปแล้วกินเยอะเกินอ้วนอุ้ยอ้ายปีนอ่างน้ำนมกลับขึ้นมาไม่ได้แน่ๆเลยก็เมากันแต่ทีนี้นะคะด้วยความที่ฤาษีทั้ง4องค์เนี่ยเป็นพวกที่บำเพ็ญตบะเป็นคนที่มีจิตใจงดงามเมตตากรุณานั่นนะดังนั้นฤาษีทั้ง4องค์ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ถ้าเราปล่อยนางกบเนี่ยตายอยู่ตรงนี้มันจะรู้สึกเป็นบาปในใจเราดังนั้นเราทำให้มันฟื้นขึ้นมาดีกว่าพระฤาษีนะคะก็เลยตั้งกองไฟตั้งพิธีนู่นนี่นั่นค่ะเอานางกบใส่ลงไปกลางพิธีแล้วก็จุดบูชาไฟสวดมนต์นู่นนี่นั่นปึ้งนางกบกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมค่ะพอฟื้นขึ้นมาพระฤาษีถามก่อนเลยคำถามแรกเจ้ากบเจ้าเนี่ยนะตะกระใช่ไหมลงไปกินนมได้ยังไงข้าวสาเลี้ยงเจ้าอย่างดีทุกวี่ทุกวันทำไมถึงเป็นกบที่ตะกระแบบนี้แน่นอนว่านางกบโดนต่อว่าแบบนั้นนะคะนางกบก็ชี้แจงบอกว่าเดี๋ยวพระฤาษีใจเย็นก่อนข้าเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะลงไปกินนมท่านรู้ไหมว่ามันมีนาคตัวนึงมาคายพิษใส่อ่างแล้วข้าเนี่ยไม่รู้จะบอกท่านยังไงดีข้าก็เลยตัดสินใจกระโดดลงอ่างนมเลยข้าจะได้ตายแล้วท่านจะได้รู้ว่าในอ่างนมมันมีพิษก็ถ้าพูดได้ขนาดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตอนที่นาคมาคายพิษใส่ไม่ยืนรออยู่ข้างอ่างแล้วก็แบบรอบอกพระฤาษีคุยกันดีๆก็ได้ตอนเช้าว่าแบบไฮพระฤาษีมียาพิษนะอย่ากินก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ทำแบบนี้นะคะแต่อันนี้หลายคนก็บอกเหมือนกันนะบอกว่านางกบเนี่ยตอนแรกพูดไม่ได้แต่ว่าพอทำพิธีอะไรผ่านเวทมนต์คาถาต่างๆของพระฤาษีแล้วถึงพูดได้นะก็เป็นเหตุผลอีกแบบหนึ่งที่ในหนังสือเขาก็ไม่ได้บอกดังนั้นฆ่ามันไปค่ะพอพระฤาษีทั้ง4นะคะฟังเหตุผลของนางกบจบเรียบร้อยปุ๊บพระฤาษีทั้ง4คนรู้สึกว่าแบบโอ้ยนางกบนางช่างมีจิตใจที่ดีกตัญญูจงรักภักดีช่วยชีวิตพวกเราทั้ง4เอางี้อยากตายไปแล้วไปเกิดใหม่เป็นคนใช่ไหมไม่ต้องตายแล้วเมื่อกี้ตายไปแล้วใช่ปะเดี๋ยวข้าชุบให้ขึ้นมาเป็นคนเลยว่าแล้วนะคะพระฤาษีก็ตั้งกองพิธีใหม่ค่ะตั้งกองไฟนู่นนี่นั่นจัดพิธีแล้วก็เอากบใส่ลงไปในไฟเหมือนเดิมแล้วก็สวดนู่นสวดนี่ปรากฏว่านางกบค่ะกลายมาเป็นสาวงามที่แบบสวยมากคนหนึ่งตั้งแต่หัวจรดเท้านี่สวยแบบสวยเกินมนุษย์ว่างั้นเถอะสวยจนเหมือนไม่ใช่มนุษย์ธรรมดานะคะเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ว่างั้นเลยซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้นางกบกลายเป็นสปีชีส์อะไรอาจจะไม่ใช่มนุษย์ก็ได้นะทีนี้นะคะพระฤาษีก็เลยตั้งชื่อให้บอกว่าเจ้าเนี่ยนะกลายเป็นคนแล้วข้าขอตั้งชื่อเจ้าว่านางมนโทแล้วกันซึ่งจะว่าไปเรา4คนก็เป็นนักบวชแล้วอยู่ดีๆมามีสาวงามอยู่ในอาสมลืมไปเลยตอนจะเสกก็ลืมคิดว่ามันไม่เหมาะสมเอาไงดีเอางี้เจ้าอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วจะมานอนข้างอ่างแก้วรอกินน้ำนมมันไม่ใช่เรื่องแล้วข้าเอาเจ้าไปถวายดีกว่าว่าแล้วนะคะพระฤาษีทั้ง4องค์ก็เอานางมณโฑเนี่ยค่ะไปถวายให้กับพระอิศวรบนสวรรค์ก็ไปถึงก็พระอิศวรข้าได้สาวงามมาคนหนึ่งชื่อว่านางมณโฑข้าขอถวายให้ท่านละกันปึ้งถามว่าตอนไปถวายตอนไหนตอนที่พระอุมาอยู่ด้วยในเรื่องไม่มีเขียนว่าพระอิศวรกับพระอุมารู้สึกยังไงแต่สามารถอนุมานได้จากความเป็นจริงนะอยู่ดีๆเอาสาวงามไปถวายให้พระอิศวรตอนที่พระอุมานั่งอยู่ด้วยใช่ไหมพอฤาษีทั้ง4คนกลับไปนะคะพระอิศวรก็เลยหันไปหาพระอุมาแล้วก็บอกว่าน้องจ๋าเห็นไหมพระฤาษีเนี่ยเอาสาวงามมาถวายให้พี่เก็บไว้เองก็คงไม่ดีเท่าไหร่ดังนั้นพี่ขอยกสาวงามนางนี้ที่ชื่อว่านางมณโฑเนี่ยให้เอาไปเป็นคนรับใช้ของน้องแล้วกันนางมณโฑนะคะก็เลยมีหน้าที่รับใช้พระอุมาตั้งแต่นั้นมาค่ะซึ่งแน่นอนว่าด้วยความที่นางเป็นคนที่เรียบร้อยเป็นคนดีเป็นคนขยันขันแข็งอะไรต่างๆนานานะพระอุมาก็เลยรักนางมากแล้วก็สอนนู่นสอนนี่ให้นางเต็มไปหมดมีเวทมนต์มีคาถาอะไรก็มณโฑมาเรียนมาเดี๋ยวพี่เจ้สอนเองก็สอนนู่นสอนนี่ไปเรื่อยๆนะคะนางมณโฑก็เลยอยู่กับพระอุมาตั้งแต่นั้นมาค่ะซึ่งทำให้คลิปนี้ของเรารู้สึกว่าจะยาวพอสมควรแล้วควรจะจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะอย่าลืมกดปุ่ม subscribe เสร็จแล้วกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆด้วยนะคะมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเลยที่มีคลิปวิดีโอใหม่ค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงเคยสงสัยกันบ้างปะนางกบเนี่ยตายพระฤาษีก็ชุบชีวิตขึ้นมาได้แล้วทำไมตัวละครอื่นๆในรามเกียรติ์ถึงไม่สามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้ไม่นับพวกไพร่พลลิงทั้งหลายที่แบบ
ได้รับพรว่าใครฆ่าไม่ตายลมพัดมาให้ฟื้นนู่นนี่นั่นนะแต่แบบอย่างสมมุติว่าทศกัณฐ์เสียใจมากอินทรชิตโดนฆ่าตายแล้วทำไมไม่เอาไปหาฤาษีแล้วก็บอกว่าทำพิธีชุบชีวิตลูกข้าขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะต้องมีรายละเอียดยิบย่อยของมันอีกนะคะที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในเรื่องนะจ๊ะเอาเป็นว่าก็มอยกันสนุกเป็นแบบเป็นความคิดขำๆระหว่างที่เล่าแล้วกันนะแล้วพบกันใหม่นะจ๊ะบาย